สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องเอฟซีที่คือทอดคือถึงสุขูสุขคนครับเอามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำอีกตัวหนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้สิพามาปีละทางสะพานบ้านน้องแกงนะครับบ้านน้องแกงสะพานขาแม่น้ำซี่ครับกับพี่น้องครับเอามื้อนี้วันที่30 กันยายน 2565นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำอีกมื้อหนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิพาไปเบิ่งน้ำพุ่นละอยู่ลำน้ำซี่ครับเพิ่นว่าน้ำขึ้นหลายอยู่มื้อนี้มาครับพี่น้องตามมาครับนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ก้อนสิเข้าไปหาสะพานมาเบิ่งมองดีสักก้อนครับนี่น้ำท่วมเขาขึ้นมาฮอดพี่แล้วครับนี่ไหลยาวอยู่ที่พี่น้องนะครับน้ำไหลแห้งรู้สึกว่าขึ้นแห้งจ้ะครับมาวัง2 มื้อขึ้นหลังนั้นน้ำบ่หลายปานนี้ที่พี่น้องมามื้อนี้หลายแล้วครับนี่แหละยุดแถวทางเขาไปบ้านน้องแกงนี่แหละครับนี่แต่เขาไปนี่กับไปบ้านน้องแกงนะครับเขาไปหาสะพานข้ามแม่น้ำซี่เพิ่นล่ะครับขึ้นหลายมื้อนี้น้ำขึ้นหลายครับมื้อนี้วันที่30 กันยายน 2565นะครับนี่แหละครับเขาไปนี่เขาไปหาสะพานข้ามแม่น้ำซี่ครับเอามาเบิ่งเขาหมู่นี้สักวันพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมเขาหมู่นี้สักวันครับนี่เห็นบ่พุ่นเป็นตาซอดมาพี่น้องตาเสียดายครับบ่พุ่นแม่ขาวมาหมดละมาเหมือนนั้นบ่ท่านได้มีน้ำเขามาดิครับนี่มาวัง2 มื้อขึ้นหลังว่าหั่นมามื้อนี้สิท่วมหมดแล้วครับนี่เขาเพิ่นอยู่นี่เขาบ่แม่นน้อยๆเด้ครับบ่แม่นน้อยๆเด้ครับนี่ถ้าลงไปนี่เพียงแอวเดี๋ยวลงไปยืนเบิ่งอยู่นี่เขานี่บัดนี้น้ำนี่แหละครับนี่น้ำเขามาแล้วครับนี่จากภาพจากสั้นจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นภาพมือสั้นงองๆแงกๆจังได๋บ่โอ้ยมันหนาวเนาะฝนตกมันก็หนาวตัวพูดไหมพี่น้องพูดไหมขาวฟ้ามาหมดแล้วครับนี่ขนาดน้ำยังบ่ทันลงมาหมดนี่ครับนี่ก็ยังซ้ำนี่นะครับนี่ท่วมหมดแล้วเขาแถวนี่เป็นตาหนายเอาสิป้าพี่น้องไปเบิ่งน้ำซี่ซะก่อนครับพูดแล้วเขาไปนี่เนี่ยครับนี่มาครับตามมาครับเลาะเข้ามานี่ครับเอาเสียงรถอยากดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเลาะเข้ามาเบิ่งแต่ว่าแถวข้างทางนี่ท่วมหมดแล้วนี่ครับนี่ท่วมหมดแล้วที่แถวนี่เท้าจับภาพคือกันล่ะกับทะเลนี่ขาวหมดแล้วครับนี่เดี๋ยวลงไปนี่มีแต่น้ำอ้อยต้อยด้วยครับนี่อันนี้ถนนเส้นนี้เป็นเฮ็ดขึ้นสูงนะครับแล้วเบิ่งก็มาสร้างสะพานใหม่นะครับนี่เบิ่งครับเบิ่งน้ำครับนี่คนเขาบ่เหลือจักต้นน้ำไหลแห้งมื้อนี้ครับนี่เพิ่นสร้างท่อลอดอยู่ถนนนี่เนาะบัดนี้น้ำก็ไหลแห้งไปแล้วบัดนะครับเลาะขึ้นมาตั้งสะพานนี่ครับนี่ละสะพานข้ามแม่น้ำซี่ครับนี่ลำน้ำซี่ครับขามมานี่ครับนี่แหละครับสะพานขามแม่น้ำซี่ครับขามไปบ้านน้องแกงบ้านบางเงาวังเจริญขามไปเส้นนี้แหละครับนี่ละน้ำซี่ไหลแห้งครับพี่น้องครับเป็นน้ำซี่ไหลแห้งไหลเร็วครับมื้อนี้มาครับมาเบิ่งน้ำซี่มื้อนี้ไหลลวดเลยครับนี่โอ้ยไหลแห้งนี่พี่น้องไหลแห้งเร็วครับบ่แต่ว่าเขาแถวนี้ท่วมหมดแล้วครับนี่ท่วมมาหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนี่แถวนี่ท่วมมาหมดนี่น้ำซี่ครับนี่คนแถวขึ้นไปพุ่นเป็นป้าเขาเป็นหน้าดิครับท่วมพี่เขาหรอครับพุ่นท่วมมาหมดแล้วแถวนี้ครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำซี่อีกมื้อนึงครับอัปเดตสถานการณ์มื้อนี้วันที่30 กันยายน 2565นะครับพาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำซี่อีกมื้อนึงครับยุดพิกัดกระยุดสะพานข้ามไปบ้านน้องแกงบ้านวังเงาวังเจริญครับข้ามไปนี่แหละครับนี่สะพานเป็นข้ามไปนี่แหละครับนี่ข้ามไปหาบ้านคุยโพบ้านกุลักข้ามไปทางอำเภอโพชัยกับไปได้ครับนี่มันมีสะพานเป็นเชื่อมต่อกันไปนี่ครับโอ้ยเบื้องน้ำพี่น้องไหลลวดมากพุ่นขนาดน้ำมายังมาท่านเด็ดเครื่องนี่ครับได้ฟังข่าวน้ำมาท่านเครื่องนี่มาหอดเท่านี่จะนี่น้ำยุสารคามขอนแก่นอยู่ชัยภูมินี่แนนโจโก้ครับที่ทางผุนครับที่เดี๋ยวนี้
ฝนก็ตกอัศจรรย์พนันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เอามันก็สิไหลลงมานี่เหมือนตัวน้ำพี่น้องแต่ว่ามันน้อยๆครับนี่ในจุดพิกัดอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชีบ้านน้องแกงบ้านวังเง่าวังเจริญครับนี่ตำบลพับผ้าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำอีกมือหนึ่งครับเลาะขึ้นไปนี่นะครับเลาะขึ้นไปเรื่อยๆนี่ครับนี่นะครับจุดพิกัดอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชีครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำไหลครับเป็นตะย่านครับพ่อคุณเบิ้นไปพุ่นแม่พุ่นแม่น้ำไหมไหลแห้งนี่ครับนี่พุ่นละไหลลงไปพุ่นละพุ่นแต่ว่าที่หน้าแถวนั้นถ่วมมืดแล้วครับพุ่นเลี้ยวไปไกลๆเห็นปะขาวไปมืดแล้วขาวไปมืดสุมองสุบอนแล้วครับพุ่นพุ่นแถวพุ่นขาวมามืดแล้วทางพุ่นนะครับน้ำยังขึ้นทุกมือครับมือเศร้าขึ้นหลายว่าแต่เพิ่นว่าขึ้นหลายเติบขึ้นแห้งนะครับนี่แหละครับสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับเป็นเดือนสะพานเกาะแก้วพัฒนานะครับนี่แหละข้ามไปบ้านน้องแกงบ้านวังเง่าก็ข้ามไปนี่แหละครับนี่มาครับยับมาทั้งหนาอีกจักน้อยครับเป็นกับพี่น้องครับไหลยาวมากครับผมไหลเร็วดิครับรู้สึกว่าไหลเร็วครับน้ำมันนี่ไหลแรงไหลเร็วคนว่าไหลยาวมากครับนี่พื้นที่การเกษตรแถวนี้ท่วมเรียบร้อยพุดแล้วครับนี่ท่วมมืดแล้วแถวนี้ครับนี่แถวริมตะฟังแถวนี้ท่วมไปมืดแล้วนะครับนี่ผมยืนอยู่นี่ยุทธสะพานข้ามแม่น้ำชีครับนี่สะพานเกาะแก้วพัฒนานะครับนี่นะครับพาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำอีกมื้อนึงครับวันนี้วันที่30 กันยายน 2565นะครับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำยุดแถวนี้แหละครับยุดแถวลำน้ำซี่นี่แหละนะครับครับออกจากสะพานมากกระมุ่งนาไปนี่เขาสู่บ้านน้องแจ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ้านน้องแจ้งตำบลพับผ้าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเขาไปนี่แหละครับนี่แหละถนนเขาบ้านกันครับลงจากสะพานข้ามแม่น้ำซี่มาแล้วออกไปฮอดนี่กับบ้านน้องแจ้งบ้านวังเง่าวังเจริญข้ามไปพุ่นละครับบ้านตาสีข้ามไปได้เมื่อละครับแถวนี้ครับนี่นะครับครับเขาไปนี่กับบ้านน้องแกงครับแต่ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำสักก้อนครับนี่มาหอดบ่อนี้โอ้ยน้ำพี่น้องน้ำบ่หน่อยนี่ครับนี่แต่น้ำขึ้นมาวางมือ2 มือขึ้นหลังขึ้นหลายเป็นว่านะครับนี่ท่วมมืดแล้วครับนี่เขาน้ำอยู่น้ำมูนี่พวกเขาพวกยังเป็นว่านไว้เรียบร้อยวุดแล้วครับนี่อันนี้ยึดแถวบ้านน้องแกงครับพี่น้องครับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ตำบลพับผ้าเลยพี่น้องเมื่อเบิ่งขาวฟ้าปันทะเลครับพุ่นขาวไปมัดทุกหม่องทุกบ้อนครับพุ่นเห็นบ่เขางามเขาเปี้ยงแอวนี่ก็ท่วมไหมครับนี่เอามาเบิ่งน้ำยังไงพุ่นครับพี่น้องครับเบิ่งไปไกลๆพุ่นครับพุ่นละพุ่นสุดสายตามาหอดบันวังเง่าดิครับนี่น้ำนี่มันไม่ได้น้อยครับนี่แล้วก็ยังมาบ่ท่านเหมือดครับพี่น้องครับนี่น้ำอยู่ตั้งๆยังหลายอยู่พุ่นไหมเห็นบ่ท่วมเหมือดละครับแถวนี้ครับนี่ยืนรอสะพานข้ามแม่น้ำชีข้ามบ้านน้องแจงบ้านวังเง่าสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับนี่อยู่แถวนี้นะครับนี่มองเก้าละมองเคยท่วมละท่วมได้ท่วมดีครับอยู่แถวนี้ครับนี่เอาปีนี้แห่งสิขัดพวกเก่าป้าพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์อีกมือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาครับยับมาเบื้องท่านอีกสักก่อนครับนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปมีแต่น้ำคือทะเลแหละครับคนเขาเหลือแต่อยู่นี่ครับนี่จักสิเหลือบ่เหลือครับน้ำขึ้นทุกมือนะครับนี่ขึ้นมือละหลายพุ่นนี่เอาคนเขาใกล้สิรีบแล้วนะครับลงไปพุ่นเรียบร้อยหมดแล้วครับพุ่นเขตพื้นที่ของอำเภอเชียงขวัญเชื่อมกับอำเภอธวัดบุรีครับนี่อยู่แถวนี้ครับแมนมัดละแถวนี้นะครับนี่ขาวจากภาคเอาความเสียหาย100%แล้วครับนี่เอามานี่พาพี่น้องก็ติดสถานการณ์มานี่วันที่30 กันยายน 2565นะครับเลาะเบิ้งน้ำอยู่ลำน้ำซี่อีก
เทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับน้ำขึ้นหลายเนื่องจากพายุโนรูเขามาขนาดเขาเฮาบ่เต็มนี่ครับนี่ไปเขาทางพุ่นทางอุบลพุ่นทางอุบลทางศรีสะเกษแถวร้อยเอ็ดก็ปะปลายขนาดปะปลายกับซ้ำนี่แหละครับนี่ทัวบิบนี่คือกันแหละครับแถวนี้ครับนี่ขาวมาเมดแล้วนี่เอาครับรู้สึกว่าหลายครับน้ำปีนี้หลายหลายกว่าปีกายครับกำลังไหลทอนไหลโฮมไหลลงมาที่แล้วครับก็จะไหลลงไปทางบนและทางอำเภอเสรภูมิอำเภออาจสามารถอำเภอพนมไพรลงไปทางจังหวัดยโสธรลงไปลำน้ำมูลพุ่นละครับลงไปหอดอุบลมักพุ่นละเอาน้ำบ่หน่อยนะครับที่ทางละเอียดน้ำบ่หน่อยเด้อนะครับน้ำยังหลายนะครับน้ำยังหลายเย็นบ่พี่น้องพุ่นไกลๆเบิ่งไกลๆครับพุ่นน้ำยังหลายแล้วก็ยังขึ้นอยู่ทุกมือครับนี่น้ำหลายได้พี่น้องเลยรู้สึกว่าน้ำหลายครับนะครับไหลยาวไหลปุ่นไหลแห้งความนี่ครับนี่ปุ่นละปุ่นไหลมาบ่อยครับปุ่นไหลไม่จากทางอำเภอจังหารทางไหลแน่ปุ่นละลงมาหนีเบิดละครับนี่เอาระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อนะครับน้ำยังไหลครับที่แถวร้อยเอ็ดเท่านี่น้ำยังไหลเติบอยู่นะครับน้ำยังมาบ่ทันหมดจากชัยภูมิจากขอนแก่นมาสารคามลงมานี่แม่นหมดแล้วครับนี่นะครับคาดว่าสิหลายก็ปีกายอยู่ครับน้ำนี่เอาพี่น้องครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะครับคลิปหน้าจังขวากันไหมนะครับสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ้งหม่องใดนั้นจังขวาติดตามอีกทีหนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ครับเอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่องแดงเบิงพลานชัยนะครับฝากมาให้พี่น้องสู่ขู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งหม่องใดค่อยติดตามอีกทีนึงครับช่วงนี้น้ำกำลังไหลครับนี่ไหลตอนไหลโฮมเอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยอย่าเก็บอย่าจนนะครับให้พี่น้องสู่ขู่สุขคนเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องสุขคนครับเอาคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ